มาครับทุกคนวันนี้จะพาไปกินข้าวเย็นนะครับผมกับครัวริมทะเลนะครับผมอยู่ตรงพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครนะครับผมอันนี้คุณทยาก็กำลังสั่งอาหารนะครับผมวันนี้บรรยากาศดีนะครับผมลมแรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับผมอันนี้อยู่ปากอ่าวทะเลไทยนะครับผมหมู่บ้านชาวประมงนะครับผมมีน้องแมวมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยน้องแมวมานั่งรับลมนะครับผมลมเย็นๆนะครับผมนั่งเพลินไปเพลินมาระหว่างรออาหารนะครับผมพระอาทิตย์ก็เริ่มตกนะครับผมเริ่มมืดแล้วนะครับผมอาหารที่นี่อร่อยนะครับผมอันนี้ลมพัดแรงมากพัดลมหมุนเองได้อาหารสั่งมาก็อันนี้จะเป็นกุ้งซอสมะขามนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้มยำจริงๆมีไข่เจียวด้วย